รอไหมล่ะเราเติมดูก่อนไหมเพราะว่าติดแป๊บเดียวได้ค่ะเดี๋ยวเดินอีกรอบนึงนะลูกนะแม่ล่ะทั้งหมดเป็น10 ตัว250 230 บาท250 250ก็30เป็น200แบกแม่เขาคิดว่าสั้นละมันบ่แม่น โอเคแล้วก็จะพวงแม่เด้เดี๋ยวมาเอาค่ะ โอเคค่ะหัวนังลม จ้ะไปนั่งลมไปก่อน จ้ะแป๊บนึงนะคะเข้ามา แล้วก็มีปูสดิ้งริมบึงกันนครนะฮะชื่อร้านเขานะจังหวัดขอนแก่นนะครับจะมีปูสดิ้งริมบึงกันนคร 2 ตะกร้าลวกค่ะ แล้วก็มียำหอยค่ะ แล้วก็หอย2 หอยค่ะต่อกันเลยเสร็จแล้วนี่จะยำแล้วนี่ของบอสเองของบอสกับยายจะยำแล้วนี่ไปล้วนเจนเสียงไรแม่มากกว่าไรแม่เห็นเนี่ยดูดิออกจากแอปนี่แป๊บนึงนะคะพี่เจนก่อนไปเติมให้กับสตาร์หนึ่งหน่อยดิลวกพอดีนะพี่เนาะปูม้าลวกเราพอดี320 บาทไลน์แมนยำปูสดเขียนเลยค่ะเขียนเลขออเดอร์เลยค่ะมีโพสต์อิทจะ320 บาทเข้าแล้วพี่รอแป๊บนึงนะลวกพอดีทั้ง2 ตะกร้าค่ะแล้วก็มียำหอยค่ะแล้วก็ยำหอยต่อกัน2 กล่องค่ะบอสไปอยู่อะไรทีหยดเหรอก็เลยสายแล้วดีปะเราไม่ชอบหรือเปล่าก็เลยไม่สนุกเราเลยโดนแน่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพาเข้าพร้อมกันทั้งหมดกี่ตัวคะขอโทษนะคะ เอาอีกไหมอ่ะตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่ง ของปลาเหลาได้แล้ว150 บาทอันนี้ใช่ไหมใช่แล้วครับเบิ่งดูยามเขาเหลือกบอกมาที่อ้าวสูติบางหันนี่จังหวะแบบโบบามาเลยค่ะของผมเอ็นดูแล้วอยู่แล้ว
เอ็นดูเราเลย ตัวละ25 บาทนะครับ2ตัวก็ยำฟรีนะ4ตัวร้อย ครับอีก ร้านยำปูสดิ้งริมบึงกันนครนะครับ มาชิมมากินกันหมูหวานเลยหมูหวานหน่อยมาบาทตุลาหมูหวานนี่จะถึงค่ะปู่ฉันนะแต่เธอมาเวลานี่ท่านอยู่ขันเธอมาทุ่มนึงเพื่อจะไม่ได้กินเลยหมูหวานมันหยุดหมูหวานปู่ฉันแบบทุ่มนึงจะเรียบร้อยเลยจ้ะขอโทษนะคะตุลารอบนี้นะโอ้เทถิ่มเลยได้จ้ะใส่ลายมากเลยอะเทถิ่มเลยจ้าน้ำใส่ถุงจ้าแล้วนั่นแหละจ้าพี่นี้เนี่ยเหรอโหจ้ะไปแล้วนะจ๊ะเคครับผู้สดเนาะเจ้าของพี่จ๋าถุงหิ้วใหญ่รวมกันได้นะคะถุงหิ้วแยกโอเคคนละบ้านเลยนะโอเคครับเอาหอยจับถุงเดียวกันแล้วก็ปูอีกถุงนึงไปบ้านใครบ้านมันโอเคตามนั้นเลยรู้เรื่อง